เมื่อลูกค้าของดาด้ากรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะเข้าโรงพยาบาลวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมลูกค้ากันนิดนึงค่ะที่จอดรถก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีทีเดียวนะคะที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะก็ฝืนขึ้นมาตื่นขึ้นมายิ้มให้กล้องนิดนึงค่ะเป็นภาคบังคับขอบคุณมากเลยค่ะอุตส่าห์ความร่วมมือนะคะนี่นะคะห้องหับก็สะอาดกว้างขวางแล้วก็คนไข้เองก็บอกว่าคุณหมอและพยาบาลดูแลดีมากๆเคสนี้นะคะลูกค้าจ่ายค่าเบี้ยประกันเฉลี่ยเดือนละ 2,000 นิดๆค่ะแต่ได้รับการบริการที่ดีมากๆเหมาจ่ายคือ3 ล้านแน่เยอะมากๆเลยนะคะ